มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันธายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปีมะยังพันเตสุงวิสุงรักขันธายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันธายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัพพิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัพพิยามิโมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัพพิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเยสาธุสมณเณรที่นั่งอยู่ด้านข้างเข้าแถวมาข้างในอยู่ตรงไหนเคยนั่งแถวเขาจัดตรงไหนเมื่อวานนี่ก็บอกครั้งหนึ่งแล้วต้องเข้าว่าแถวที่จัดไว้ตรงไหนให้เป็นระเบียบ
เป็นนั่งตามใจไม่ได้นะพระคุณเจ้าก็เหมือนกันตรงแถวเราที่นั่งบัตรหมายเลขอยู่ตรงไหนมีโยมถวายปัจจัยเน้นน้อยอยู่องค์ละ100 บาทสงสัยจะต้องตัดราคาแล้วมั้งหักแล้วมั้งไม่เป็นระเบียบนะตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานทีนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตบังสุกุรจีวรานิภัตตานิปัจจยทานังสัปปริวารานิธัมมิกานิธัมมลัทธานิตินนังรัตนานัญจามหาภิกขุสังฆัสสะจาสามเณรานัญจาศีลวันตานังอุปาสกานัญจาโอโนชยามะสาธุโนพันเตติระตะนัญจามหาภิกขุสังโฆจาสามเณรานัญจาศีลวันโตอุปาสกาจาอิมานิบังสุกุรจีวรานิภัตตานิปัจจยทานังสัปปริวารานิปฏิคันหันตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินันจายาตกานังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระรัตนตรัยและพระสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อมทั้งสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายบังสุกุลจีวรภัตตาหารปัจจัยไทยทานกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของชอบธรรมได้มาแล้วโดยธรรมน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัยน้อมถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อมทั้งสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลายขอพระรัตนตรัยและพระสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อมทั้งสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลายโปรดรับบังสุกุลจีวรภัตตาหาร
ปัจจัยไทยทาน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเถิดสาธุสาธุสาธุอังอายาจาทะสันติทัสตาประชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสคาปจะเมเปตานังทักขินังทัชชาบุพเพกตมนุสรังนหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาตีขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูห้องเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายกราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเทรานุเทระขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความเจริญในสิ้นในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรมฟังธรรมทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้กราบขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ขออนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกท่านทุกคนขอเชิญท่านวางมือลงนะเวลา9 โมงกับ20 นาทีแล้วนะจะว่าสายก็สายแต่ว่าหลายท่านก็คงจะเริ่มคุ้นเคยกับเวลาในการมาอยู่ที่นี่เมื่อวานท่านพระครูเทศถึง10 โมงเกือบ10 โมงครึ่งที่จริงก็น่าเสียดายอยู่ท่านกำลังเทศเข้าขั้นกำลังมันได้ที่แต่เสียทีเวลามันเกินแล้วเทศนี่ก็เทศดีขนาดไหนถ้ามันหิวมากๆเนี่ยมันก็ไม่อยากรับเท่าไหร่แต่ว่าถ้าทนได้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจจะให้ใครมาเทศตอนเช้าทีนี้ ก็เลยเปลี่ยนแผนถ้าไม่จำเป็นที่เทศผู้เดียววัดสุเสาแต่ว่าองค์อื่นเทศนานไม่ได้นะครับเกินเวลาแต่ว่าถ้าเจ้าสำนักเทศไม่เป็นไร ยกเว้นไว้องค์เดียวนอกนั้นเกินเวลาไม่ได้เขียนใส่กระดาษมาให้พระเจ้าหน้าที่เอามาให้พระครูอ่านหมดเวลาแล้วสมควรลงเล่าบ่อ่านเลยเล่าเน็บไว้เซยผมก็แนมมือเอาคือเทศต่อมา
แท้ๆยังละเอาเนียบไว้เราบ่อ่านสงสัยจะคิดว่าเป็นรายชื่อเจ้าภาพเราก็มั่นของเราต่อไปอีกโอ้คนฟังกับคนเทศเนี่ยอารมณ์มันต่างกันอยู่แล้วฟังไปฟังมาอดล้นทนบ่ได้เลยลุกกองแกงขึ้นสู้ดากดึงผาทั้งหลังกำลังจะหาหมองลงเพราะว่าไม่ใช่อะไรเลยกลัวว่าคุณเจ้าจะฉันไม่ทันกลัวคุณยายจะหมดเวลาก่อนแต่ก็ทันอยู่นะแต่ว่ากำลังมันกำลังได้ที่เลยโอ้เสียดายแด้วะแต่ว่าถ้าเราคุ้นเคยแล้วก็คงเป็นธรรมดาพูดเทศซึ้งจนน้ำตาจะไหลคนฟังก็เทศคนฟังก็ฟังเทศจนจะร้องไห้คือคนเทศนี่ซึ้งมากเทศไปด้วยน้ำตาก็จะไหลคนฟังก็ฟังไปด้วยจะร้องไห้ไปด้วยคนเทศซึ้งยังไงซึ้งเรื่องที่ตนเองเทศโอ้โหมันลึกซึ้งมันกินใจมันน่าสงสารแต่คนฟังก็จะร้องไห้ตายกูตายกูคือหิวแห้งแต่เนาะตายกูตายกูมันคือปวดขาคักเด้กูไห้ซะบ่กูหิวเขาไม่ได้ซึ้งกับคนเทศเลยแต่ว่าจะร้องไห้เพราะว่าทรมานไม่ไหวแล้วคนฟังกับคนเทศเนี่ยอารมณ์มันอาจจะต่างกันเนี่ยอันนี้ไม่ว่าใครแล้วผมก็เป็นเวลาได้เทศเนี่ยโอ้ยแทบจะต้องเอาบันไดมาให้เอาเชือกมาดึงขณะนั้นมันยังไม่หยุดอยู่มันยังจะไปต่ออีกดูเวลาแล้วแต่ว่าผู้ฟังนี่ก็เมื่อไหร่จะลงเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้ฉันเมื่อไหร่จะได้ไปบิณฑบาตนะแต่ว่าถ้าเอาประโยชน์นั่นเอาแบบเข้าข้างนักเทศถือว่าเป็นการฝึกตนการฝึกตนธรรมะบางครั้งเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบนะองค์ประกอบในการฟังแล้วก็องค์ประกอบในการกระทำคือบางครั้งเนี่ยถ้าเราพูดว่าให้อดทนเฉยๆนี่มันก็ฟังได้อยู่ว่าอดทนแต่ว่าคำว่าอดทนนี่มันเป็นยังไงมันไม่รู้จักเขียนไว้อดทนอดทนอดทนก็รู้ทำอะไรก็ต้องอดทนแต่ว่าอดทนก็นอนอ่านอดทนกินอิ่มก็อดทนก็อ่านทำอะไรสบายก็อดทนมันเลยไม่รู้ว่าอดทนเป็นตัวยังไงรู้แต่ในตัวหนังสือแต่ว่าถ้าให้เราได้เข้ามาสู่การฝึกตนเนี่ยอดทนเนี่ยหิวเข่าเด้เพียงมันกูอดทนคักวันนี้ท้องห้องอยู่จอกอยู่อดทนอดทนคำว่าอดทนนั่งฟังเทศอดทนไปเดินธุดงค์เจ็บปวดทรมานเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนอะไรสารพัดที่มันเกิดขึ้นโอ้บางทีเนี่ยมันเหมือนใจจะขาดเนี่ยเวลามันทรมานมากๆท่านเคยเป็นไหมปีหนึ่งผมเดินขึ้นเขาประมาณเกือบ10 ลูกมั้งมันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงพอรอมันขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันหยุดไม่ได้คือมันไม่มีที่หยุดมันต้องขึ้นไปให้ถึงที่ที่สามารถจะหยุดได้พอขึ้นไปมันเหมือนใจจะขาดมันทำหินอยู่มันขาดตายกูแต่มันต้องขึ้นน่ะมันเหมือนจะตายเอาให้ได้พอถึงที่พักแค่นั้นนะครับบาดกดล่วงลงลมปองงองแปงแงงอาจารย์ก็ล้มไปทางข้างลูกศิษย์ก็ล้มไปทางข้าง
ไม่ถึง10 นาทีมิดสี่หลีไม่ใช่เข้าสมาธินะครับหลับ เพราะว่ามันไม่ได้นอนทั้งคืนเนสชิกทั้งคืนแล้วก็มาเดินขึ้นเขาอย่างปีนั้นผมเดินไปเลตองคุกว่าจะถึงเกือบ2 ทุ่มขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาอยู่นั่นน่ะพอเดินตามหลังเนี่ยมืดก็มืดเดินเข้าไปในหมู่บ้านยังไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนบางองค์ไม่รู้ทำยังไงก็เดินไปก็ร้องไห้จักสิพากูไปนอนใสจักสิพากูไปอยู่มองใดถามอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่ารู้แต่ว่าเดินไปเข้าซอยนั้นเขาบอกว่าไม่ใช่ออกมาซอยนี้จะไปที่หมู่บ้านฤาษีฝนตกเปียกโอ้มันทรมานได้รู้สึกเลยว่านี่แหละคือความอดทนปีที่แล้วนี่เดินอยู่ช่วงราชบุรีขออภัยตอนเช้าเดินประมาณ12 กิโลตื่นมาเก็บของทำวัดสวดมนต์เสร็จเดินเลย12 กิโลเรานั่งอยู่นี่เนี่ยสบายนะครับเนี่ยตื่นมาธุดงค์ก็ตี 2 ตี 3เหมือนกันตื่นทำวัดสวดมนต์เสร็จเดินวันละ20 กิโลตอนเช้าผมให้เดิน12 กิโลมีอยู่วันหนึ่งเดินอยู่ที่ทับสแก16 กิโลตั้งแต่ตื่นขึ้นทำไมถึงต้องเดิน16 กิโลเพราะว่าช่วงพักมันไม่มีออกตั้งแต่ตี 5เดินถึงทับสแก5 โมงฉันพอดีตั้งแต่ตี 5เดินถึงที่ฉันประมาณ4 โมงครึ่งยังไม่ถึง5 โมงดีประมาณนี้เดิน16 กิโลฉันข้าวมื้อเดียวตื่นได้แต่ตี 3ถามว่าพวกเราอยู่นี่ไม่ได้เดินเลยเนี่ยเดินออกจากกฎมาเนี่ยแล้วไม่ได้สะพายบาตรสะพายย่ามไม่ได้สะพายอะไรหนักเลยบาตรใบเดียวอุ้มมาถามว่ามานั่งเนี่ยนั่งเฉยๆเนี่ยได้อดทนไหมอดทนแต่ถ้าบางทีเนี่ยมันได้ฝึกจริงๆนะผมเดินที่ราชบุรี12 กิโลนะมันร้อนเดินข้างถนนมองไปไม่รู้จะถึงที่ไหนถามพระที่อยู่ด้านหลังเป็นยังไงเท้าเมื่อยบ่ใจสิขาดอาจารย์มันใจสิขาดว่าสันมันเป็นอย่างโมโหว่าสันมันยางไปแล้วมันเมื่อยมันหิวมันบอกบ่ถูกบอกบ่ถูกแต่หูแต่ว่ามันใจสิขาดมันบอกตนเองได้อย่างเดียวว่าย่ามใดสิฮอดย่ามใดสิถึงผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบักทองมันถึงฆ่าแม่มันคงจะมีอารมณ์นี้แล้วมันคือมันเอาไม่อยู่แล้วนะแต่ว่านี่คงไม่มีแล้วครับก็ไม่แน่นะลูกกรรมฆ่าพระอาจารย์กรรมทำไมหิวมากไม่ซี่ขาพระคงจะไม่มีหรอกแต่ถามว่าทนได้ไหมเอาได้เลยเดิน16 กิโลตั้งแต่ตี 5มาฉันเหลืออีก15 นาทีหมดเวลากว่าจะตักอาหารอะไรเสร็จเที่ยง45ผมยังจำได้วันนั้นนักข่าวเขามาสัมภาษณ์อยู่อันนี้จึงว่าพวกเราเนี่ยคำว่าอดทนมันเป็นการฝึกตนแค่เขียนให้อ่านแค่พูดให้ฟังบางครั้งมันไม่รู้นะครับเหมือนเรากินอาหารเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหนี่อร่อยมากอะอร่อยจริงๆอาหารนี่อร่อยมากเขาเขียนคำว่าอร่อยให้เราดูนี่แล้วก็เอาชื่ออาหารให้เราเห็นเป็นอะไรอร่อยโอ้แซ่บคักเราไม่ได้กินเนี่ยเราได้อ่านเฉยๆว่าอร่อยแซ่บคักเรามีความรู้สึกไงโอ้ยก็แซ่บโยมันทั้งบริกินน้ำ
คนที่ไม่ได้ไปธุดงค์เนี่ยคนที่ไม่ได้ไปลำบากผมบอกได้เลยไม่รู้รสชาติหรอกเหมือนคนที่ไม่เคยทุกข์ถ้าไม่เคยทุกข์ไม่เคยลำบากเราก็จะไม่เข้าใจว่าตอนทุกข์นั้นมันเป็นอย่างไรเวลาที่เราได้ปฏิบัติจริงๆนั้นคือเวลาที่มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับเกิดความทุกข์เกิดความลำบากเกิดความสุขก็เป็นการปฏิบัติเนี่ยผมจึงว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ประสบกับตนเองเนี่ยอย่าคุยไงบางทีบางคนมันพูดได้เหมือนบางคนบอกว่าโอ้ยผมบอกอยากเป็นเจ้าอาวาสดอกผมบอกอยากได้ตำแหน่งถ้าท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสท่านอย่าคุยท่านเป็นก่อนแล้วท่านลาออกสิแล้วผมจะเชื่อบางองค์บอกโอ้ยผมบ่มักจังสั้นบ่มักจังซี่คือมันยังไม่ได้เป็นน่ะบางคนเนี่ยโอ้ยถ้าผมถูกหวยเนี่ยผมจะทำบุญผลว่าสาธุถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด้อสิทำบุญสักครับมันผลว่าอย่าว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเอาแค่20 บาท30 บาทนี่ก็โอ้ยมันถือหน่อยโพดเลยบ่ได้ทำกันนะแล้ววันนี้วันมันด้วยนะเนี่ยวันที่16วันฟังดีๆเด้อมีใหญ่เอ้ยมีประกาศจดบ่บอกมันแต่00 ฮอด99บ่อย่าไปซื้อ00กับ99ได้มันอาจารย์บอกกูแล้วปฏิไว้คนชอบหวยเนี่ยก็ชอบจริงๆเนี่ยเห็นอะไรเป็นหวยไปหมดอยู่หน้าวัดผมนั้นมีรูบึ้งไม่ได้เหมือนกับเป็นเทวดามาโปรดหาเมิดสูหูในดงย่างนี่แต่ว่าต้องเป็นรูที่หันออกไปทางทิศตะวันออกนะมันยังแม่นเพิ่นว่าคันหันไปทิศทางตะวันตกแล้วมีแต่ถือกินเพิ่นว่าเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องเอาเป็นว่าเราทั้งหลายเนี่ยมาฝึกตนนะครับเดินก็ไม่ได้เดินข้าวฉันเราก็ไม่ได้ลำบากเพราะว่าเวลาไปธุดงค์กินก็มีอิ่มบางวันไม่ได้ฉันผมเข้าทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยอดกันนะครับเปลี่ยนกันกลุ่มหนึ่งฉันกลุ่มหนึ่งอดสมัยก่อนบางองค์นี่ยอมอดให้เพื่อนฉัน7 วันหลวงพี่อิตอนนี้เป็นมหาแล้วพอเข้าพุ่มผาออกไปทุ่งใหญ่ท่านบอกว่ามันไม่มีหมู่บ้านมันไม่มีอะไรผมยอมอดให้เพื่อนฉันท่านอดเลย7 วันแล้วเดินจากทุ่งใหญ่จนไปทะลุสังขบุรีไม่ฉันอยู่ได้ยังไงผมเชื่อว่าบางครั้งนี่เรามันอ่อนแอเองเมื่อเราอ่อนแอกิเลสมันก็เลยได้ทีมันก็เลยขู่เราว่าเราลำบากเราทำไม่ได้เราไม่สบายเราเหนื่อยเอาไว้ทีหลังก็ได้ไปมาเราก็เลยไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาความทุกข์ที่จะให้เกิดปัญญาแต่ว่าทุกข์เนี่ยมันก็ต้องฝึกมันก็ต้องใช้ปัญญาในการเรียนรู้นะครับถ้าเราทุกข์แบบไม่ศึกษา ขออภัยเหมือนกรรมกรเหมือนคนรับจ้างขออภัยเหมือนวัวเหมือนควายที่เขาไถนาที่เขาลากจูงถามว่าพวกนั้นเนี่ย มันทุกข์ไหมมันทุกข์มันไม่ได้กินเนื้อกินเลยกินหญ้าด้วยถามว่ามันทุกข์อย่างนั้นมันรู้ทำไหมคนทุกข์คนยากที่เขาทรมานตนเอง หรือว่าที่เขาทุกข์ยากลำบากเขาไม่มีกินเขาบรรลุธรรมไหมก็ไม่ได้บรรลุฉะนั้นการขอไปการเรียนรู้ทุกข์นี่จึงต้องเรียนรู้ด้วยสติเรียนรู้เพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อที่จะยกจิตของเรานี่ให้มันอยู่เหนือความทุกข์แต่ว่าในการปฏิบัตินี้มันก็มีระดับอยู่ที่ผมพูดเมื่อวานว่า1อย่าให้ความทุกข์มันทับถมคืออย่าให้มันทุกข์เกินไปถ้าทุกข์เกินไปเนี่ยไม่ไหวมันยอมแพ้ก่อน
มันยังไม่สามารถที่จะได้ประโยชน์ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงความสุขมันลาก่อนสองอย่าละทิ้งความสุขอันชอบธรรมทำอย่างไรเราจะแสวงหาความสุขให้มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหรือว่าความสุขที่มันซ่อนอยู่ในความทุกข์นั้นซึ่งมันมีนะครับความสุขที่มันซ่อนอยู่ในความทุกข์จะด้วยความพอใจจะด้วยความเข้าใจจะด้วยปิติหรือด้วยคุณค่าที่มันซ่อนอยู่นะแต่ว่าเราต้องมองเข้าไปลึกๆคือมองทะลุความทุกข์เข้าไปว่าทุกข์นี้นี่มันจะมีสุขตามมาทุกข์นี้มันจะมีคุณค่าตามมาและทุกข์นี้บางคนก็ทุกข์ด้วยความพอใจถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทำก็พอใจทุกข์กับการเล่นทุกข์กับการกินทุกข์กับกิเลสตัณหาอะไรต่างๆอันนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าพวกเรานี่ทำอย่างไรจะให้มันพบกับความสุขจากความทุกข์ที่เราได้ฝึกฝนเพื่อให้เกิดปัญญาที่จะนำพาตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์นั้นเป็นลำดับอันนี้เราจึงต้องพิจารณาความทุกข์ ไม่ใช่แค่อดทนเป็นอย่างไรทุกข์เป็นอย่างไรตอนนี้เราก็จะรู้ว่าอดทนเป็นอย่างไรหิวเป็นอย่างไรเหนื่อยเป็นอย่างไรความทุกข์นี้เป็นอย่างไรเราก็พิจารณา ที่พูดเมื่อวานสัจจญาณให้มันเห็นความจริงกิจญาณการกระทำต่อสิ่งเหล่านั้นกัตตญาณรู้เข้าใจจนสามารถที่จะปล่อยวางปลดเปลื้องความทุกข์นั้นรู้ด้วยตัวเราเนี่ยว่ามันถ้าลองเข้าใจ รู้แล้วจบในเรื่องนั้นวันนี้เราจึงเข้ามาสู่การเรียนรู้ศึกษาในส่วนที่พวกเราสามารถที่จะเอาประโยชน์ได้ทุกส่วนการให้ทานวันนี้มีคณะญาติโยมที่ได้มาเป็นเจ้าภาพโยมเหล่านี้ต้องการอะไรแล้วจะได้อะไรจากการมาทำบุญจากการมาให้ทานอันนี้มันมีผลต่อกันนะครับถ้าเราไม่ได้มาฝึกถ้าเราไม่ได้มาอดทนถ้าเราไม่ได้มาฝึกฝนไม่ได้มาปฏิบัติโยมจะมาทำบุญไหมโยมจะมาใส่บาตรไหมเพราะโยมเห็นว่าเรามาฝึกตนเรามาอดเรามาทนเรามาประพฤติเรามาปฏิบัติโยมก็หวังว่าจะได้บุญจากเราซึ่งบุญจริงๆนั้นเกิดขึ้นแล้วล่ะที่ใจของโยมที่โยมคิดจะทำซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องเชื่อมโยงส่งเสริมกันและก็หวังว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้นำบุญนี้ไปสู่ความสำเร็จให้กับเขาเมื่อกี้ผมยกบาลีว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจเมเปตานังทักขินังทัชชาบุพเพกตมนุสรังนหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาบุคคลเมื่อเกิดการพัดพรากจากญาติโสโกวายาวัญญาปริเทวนาเมื่อเราพัดพรากจากกันนะครับความโศกเศร้าเสียใจก็เกิดขึ้นแต่ว่าการโศกเศร้าเสียใจนั้นไม่สามารถที่จะช่วยคนตายให้ได้ประโยชน์ได้นอกจากเราจะนำบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการให้ทานจากการที่เราได้เสียสละที่เป็นบุญนี้อุทิศให้กับญาติให้กับพี่กับน้องที่ล้มหายตายจากไปความปรารถนาของโยมก็คือต้องการให้เราเนี่ย
เป็นเนื้อนาบุญที่จะส่งบุญเหล่านี้ไปถึงพ่อไปถึงแม่ไปถึงพี่ไปถึงน้องที่ล้มหายตายจากไป การได้ทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่600 กว่ารูปพ่อขาวแม่ขาวที่มาบวชที่มาประพฤติมาปฏิบัติก็หวังว่าจะเป็นเนื้อนาบุญด้วยพลังแห่งการปฏิบัติด้วยศีลด้วยสมาธิ ด้วยปัญญาซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องที่จะให้เกิดผลเพราะว่าเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อนะครับถ้าไม่มีความเชื่อโยมก็คงไม่มาทำหรอกครับเพราะว่าการที่จะเสียสละได้การที่จะให้ได้เนี่ยมันต้องมีความหวังคือต้องมีผลประโยชน์แต่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ด้านไหนการให้ทานที่ได้รับผลเกิดความสุขทางจิตใจที่ตนเองได้ให้ได้เสียสละได้แบ่งปัน คือให้แล้วมันมีความสุขนี่คือสิ่งที่ได้สองที่นี่เพื่อประโยชน์เวลาทายกให้ทานจึงกล่าวว่าเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับดับขันไปแล้วเพื่อประโยชน์ที่เขาได้ทำได้ให้จะอุทิศ ให้กับผู้วายชนที่ล่วงลับดับขันไปไม่รู้ไปอยู่ภพไหนโลกไหนไปทุกข์ยากลำบากอย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับวิญญาณที่รอคอยส่วนบุญส่วนกุศลพุทธเจ้ากล่าวไว้ตั้งแต่เปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารกล่าวไว้ถึงเรื่องหลายเรื่องนะครับอย่างเรื่องทุสนโสเรื่องเปรตที่รอคอยส่วนบุญที่พระเจ้าประเสนที่โกศลได้ยินเสียงร้องเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารที่รอคอยส่วนบุญมาไม่รู้กี่กับกว่าที่พระเจ้าพิมพิสารจะมาเกิดเป็นกษัตริย์ได้ทำบุญอุทิศให้ถวายวัดเวรุวันอุทิศให้กับญาติที่เป็นเปรตอันนี้ถ้าเราได้อ่านได้ศึกษาในพระไตรปิฎกก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวเหล่านี้เยอะที่จะเอามาพูดแม้แต่ในปัจจุบันนี้นี่ครับหลายที่มีหลักฐานอ้างอิงว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยรอคอยส่วนบุญ หรือว่าตายแล้วนี่วิญญาณก็ยังมาเกี่ยวข้องอยู่กับญาติกับพี่กับน้องที่ผมเคยเล่าให้ฟังนี่เด็กในหมู่บ้านตายอยู่ศรีสะเกษเป็นลูกศิษย์ผมนี่เนี่ยพี่น้องก็อยู่นี่เนี่ยมาทำบุญอยู่นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนสะพานตายแล้วก็กลับไปที่บ้านไปเรียกคนที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยไปพูดกับเขาไปคุยกับเขาเขาก็ไม่คุยด้วยเพราะเขามองไม่เห็นไปมาจนญาติพี่น้องนี่ตามหายังไงก็ไม่พบเนี่ยจะมาเป็นเจ้าภาพอาหารเลยว่าวันที่18ผมพูดก่อนแล้วตามหาไม่พบพี่สาวก็เลยพูดบอกว่าไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหนถามเพื่อนถามญาติพี่น้องก็ไม่เจอกันมันตายหรือมึงก็มาเข่าฝันกูเบิ้งว่าฉันมึงตายจังไหนว่าฉันแกก็พูดไปอย่างนั้นเนี่ยพอตอนกลางคืนมาเข้าฝันมาเข้าฝันแล้วก็มาเรียกแกว่าเอ้ยว่าฉันแกก็ลุกขึ้นแกบอกทีแรกได้ยินเสียงเรียกลุกขึ้นไม่เห็นใครลมพัดหมาเห่าประมาณเที่ยงคืนแกบอกแกก็เลยนอนต่อทำงานอยู่สหกรณ์ครูศรีสะเกษพอนอนต่อแล้วก็หลับอีกมาเรียกอีกนี่เอ้ยว่าฉันแกก็ลุกขึ้นมาในความฝัน
พอลุกขึ้นมาเห็นน้องยืนอยู่หน้าห้องก็เลยถามน้องว่ามึงไปจังไหนมึงมาจังไหนวะฉันน้องชายก็เลยบอกว่าเอ้ยข่อยตายแล้ววะฉันเอ้ามึงตายจังไหนบ่มีผู้ใดขาบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังข่อยดอกข่อยขี่มอเตอร์ไซค์ข่อยเมาเหล้าออกจากศรีสะเกษมาประมาณ6 กิโลจะถึงโรงเรียนบ้านเพียรนามเลยมาหน่อยมีสะพานเลยสะพานไปนิดหนึ่งวัดเพียรนามท่านไปศรีสะเกษท่านดูเลยนะครับคอยขี่รถเมาเหล่าไปส้นสะพานอยู่วัดบ้านเพียรนามอยู่หันว่าท่านคอยก็เลยตายอยู่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วบอกอีพออีแม่บอกอันนี้เนี่ยเด้อคอยตายแล้วแต่ว่าคอยก็มีมองอยู่ว่าท่านพี่สาวก็เลยถามว่ามึงอยู่ใส่แล้วว่าท่านมันเหมือนเป็นภาพมันมองให้เห็นเป็นป่าไม้ติดกับทุ่งนาผมนั่งรถผ่านวัดเพียรนามทีไรผมยังมองผมยังคิดอยู่ว่าตรงข้างๆวัดมันเป็นป่ากับทุ่งนาหรือมันอยู่หนีว่าสนุกวะคิดดูเฉยๆนะครับไม่รู้ว่าไปเห็นนะครับถ้าท่านไปศรีสะเกษท่านดูนะครับวัดเพียรนามตรงก่อนเนี่ยมันจะมีป่าติดกับทุ่งนาออกไปทางรถไฟบอกว่าข่อยมีมองอยู่ข่อยสบายดีอยู่มันวะตายแล้วมันยังสบายดีอยู่วะบอกอีพอแน่ว่าสันพูดเป็นเรื่องเป็นราวตื่นเช้ามาพี่สาวไปตามไปถามตรงข้ามมันจะมีปั๊มน้ำมันตรงข้ามสะพานมันจะเยื้องกันนิดหนึ่งแล้วก็มีบ้านก่อนจะถึง ถามว่ามีใครขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนสะพานตายมีไหมเขาบอกว่ามีให้ไปถามตำรวจถามมูลนิธิไปถามโรงพยาบาลเขาก็ไปถามตำรวจเขาก็เช็คดูบันทึกมีส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษจนอาการหมอเขาก็ดีเขาช่วยจนไปถึงอุบลเนาะพอไปถึงอุบลไปตายอยู่ที่อุบลไปตามศพที่อุบลเขาเก็บไว้พอเอาศพออกมาเนี่ยพี่น้องก็ตกใจเลยมันคล้ายกันมากแต่ว่าไม่แน่ใจขอให้เขาเอาศพออกมาดูพอเอาศพออกมาดูก็ดูตำหนิดูอะไรก็เป็นญาติกันจริงๆเอากลับมาบ้านมาเอาหลักฐานมาเอารูปถ่ายกลับไปโรงพยาบาลเขาก็บอกเป็นคนเดียวกันก็เอาศพกลับมาก็มาทำบุญอยู่บ้านเนี่ยทำบุญอยู่บ้านผมเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะครับมีหลักฐานมีคนจนโยมที่เป็นญาติกับผมนี่แหละมาเล่าให้ผมฟังบอกอาจารย์ผีมีอีหลีเราท่านอ้าวเจ้าว่าท่านไหนคุณผีมีอีหลีแล้ววะขัดบกกองว่ามาเข้าฝันนี่มูหูเลยว่าท่านมาเข้าฝันจนรู้จนได้ไปเอาศพมาเอาอย่างขนาดไหนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแม่มาทำบุญหรือเปล่าไม่รู้ชื่อน้องน้ำจมน้ำตายมาเข้าฝันแม่ว่าชาติก่อนหนูก็จมน้ำตายชาตินี้หนูก็จมน้ำตายอีกทำไมชีวิตหนูต้องจมน้ำตายร้องไห้บอกแม่ว่าไม่อยากไปเกิด อยากอยู่กับแม่พอไปมาบอกแม่อีกทีนึงบอกว่าหนูจะไปเกิดแล้วแต่ว่าหนูไม่ไปเกิดไกลแล้วหนูจะเกิดใกล้ๆบ้านแถวนี้เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆแม่วันหนึ่งมาเข้าฝันบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวคือเขาทางกุเทนอบันเนวะมาฝันมาบอกแม่มาเข้าฝันแม่มาทำบุญอยู่ที่วัดเนี่ยอาจารย์สันก๋วยเตี๋ยวให้ในเด้อคนว่าน้องน้ำมันอยากกินก๋วยเตี๋ยวคนว่าฝันเห็นมันคนว่ามันอยากกินก๋วยเตี๋ยวมันนี่ก็เลยสื่อก๋วยเตี๋ยวกับสื่อขนมมันอยากกินเอามาถวายอาจารย์สันให้มันแน่มันสิเดบุญนำคนว่าอาตมาก็เลยบอกสาธุนามเอ้ยเที่ยวนามึงฝันว่าอยากกินเขามั่นไก่เด้อวะหรือว่าฉันกับเขาหมูแดงมึงเปลี่ยนเมนูให้กูเนี่ยเด้อวะอย่าเอาแต่ก๋วยเตี๋ยวเด้อนามเอ้ยว่าสนว่าเอ้าถามว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นไปได้ไหมบางทีมันก็แปลกนะครับบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนี่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราก็ไม่เชื่อแต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับเราแล้วอย่างโยมที่บอก
น้องชายมาเข้าฝันมาบอกผมผีมีอิลีอาจารย์ว่าท่านผีมีอิลีว่าท่านขน่อยเสื้อแล้วเพื่อนเราฝันนี่เห็นอิลีว่าท่านขันมันบ่มาบอกเนี่ยบุ้งหูเลยมันตายจังใดว่าท่านนะการทำบุญให้ทานส่วนหนึ่งเราจึงมีความหวังว่าจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ไปให้พ่อให้แม่ได้อนุโมทนามีส่วนบุญกุศลคนที่ตายไปแล้วนี่น่าสงสารนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาบ้านเอาเรือนเอาที่ไร่ที่นาเอาสมบัติไปด้วยถ้าสมมติว่าเขาไปทุกข์ไปยากลำบากเนี่ยรอคอยส่วนบุญจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องคือบางทีนี่เขาไม่ไปเกิดอะหรือว่าบุญเขาไม่พออยู่บ้านตำบลบัวหงส์หรืออะไรเนี่ยนะปีนั้นผมไปงานวัดใต้โยมคนหนึ่งลูกชายตายอยู่กรุงเทพก็เอาศพกลับมาตำบลบัวหงส์เนี่ยเอาศพกลับมาเผาพอมาเผาเสร็จยังไม่ได้ตักบาตรคือทำบุญแล้วก็เผาคนในบ้านเนี่ยแทบจะนอนไม่ได้วันมันเหมือนได้ยินเสียงมันเหมือนมาเรียกเหมือนมาหาเหมือนอะไรอย่างนั้นอ่ะประมาณ3 วัน4 วันจนถึงวันเก็บกระดูกแล้วก็วันทำบุญตักบาตรอุทิศให้จนทำบุญตักบาตรอุทิศให้แล้วเงียบเลยทีนี้มากราบผมอยู่ที่วัดใต้มาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์3-4 วันก่อนนี้ที่บ้านนอนแทบไม่ได้วันเพราะว่ามันตายแบบกระทันหันคือนอนแล้วก็ผมจำไม่แน่ใจว่าตายเพราะอะไรแต่ว่าตายแบบกระทันหันอย่างนี้นอนไม่ได้ว่างั้นมันเหมือนเขามาเรียกมันเหมือนเขามาหามันเหมือนมีอะไรที่มันแปลกๆอยู่ในบ้านแต่ว่าจากวันที่ตักบาตรแล้ว ได้2 วันเงียบเลยทีนี้วันนี้ก็เลยเอากองบุญเอาเสือเอาม้อนเอาสิ่งเอาของมาทำบุญงานปริวาสวัดใต้เพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาอีกอันนี้พวกเราทั้งหลายมีญาติกันทุกคนนะครับ ตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าปู่ย่าตายายสิ่งที่เราสามารถจะทำได้อุทิศให้ได้ไม่ใช่ว่าเราไปทำมากมายจนตนเองลำบากนะครับ ถึงเราจะไม่ได้มีเงินมีทองมากแต่เราก็สามารถที่จะทำบุญให้เกิดบุญเกิดกุศลได้มากอย่างพวกเรามาเนี่ยหลายท่านเป็นเจ้าภาพ500 1,000ขอทำบุญอุทิศให้กับพ่อกับแม่ อุทิศให้กับญาติที่ล้มหายตายจากไปก็ทำนะครับผมก็ทำทุกปีแล้วก็ไม่ทำเฉพาะที่นี่โหนี่ไม่มีเงินเก็บสักบาทอย่าว่าแต่สักบาทสลึงเดียวผมก็ไม่มีเพราะอะไรผมคิดว่าเงินเหล่านั้นให้มันเอาไปต่อบุญจะเอาไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่ทำบุญที่โน่นที่นี่สิ่งที่เราระลึกได้อุทิศไปให้กับพ่อให้กับแม่ให้กับญาติเผื่อว่าเขาทุกข์เขายากเขาลำบากในภพก่อนชาติก่อนอาจจะเคยผูกพันเป็นญาติของเรายิ่งเราทำยิ่งเราให้สิ่งเหล่านี้มันก็จะมีผลโดยที่เราอาจจะมองไม่เห็นที่เขาอาจจะมาเกื้อหนุนเขาอาจจะมาส่งเสริมอะไรให้เราได้รับผลก็ได้หลวงพ่อมหาหมอนวัดอยู่ที่ม่วง30ท่านเล่านะครับไม่รู้จริงไม่จริงแต่ว่าท่านบอกว่าท่านไปเดินธุดงค์วัดป่าวิเวกธรรมชาถ้าผมจำไม่ผิดที่ม่วง30ลูกศิษย์หลวงปู่ชาท่านบอกท่านไปเดินธุดงค์เนี่ยมาเขตยโสธรแต่ก่อนมันเป็นจังหวัดอุบลพอท่านไปนอนอยู่ที่หนึ่งท่านบอกฝันเห็นผู้หญิง2 คนมาหามาแล้วก็มานั่งวันแรกเนี่ยเศร้าอยู่ไม่พูดอะไรนั่งแล้วก็มองดูไม่พูดอะไรในความฝัน
ก็ไม่รู้ท่านฝันหรือท่านนั่งสมาธิยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าท่านเห็นว่ามีผู้หญิง2 คนนั่งร่างกายสู้พร้อมอยู่ตรงนั้นพอวันหลังมาฝันอีกทีพอฝันอีกท่านก็เลยถามในความฝันว่า เป็นอะไรมาจากไหนทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ผู้หญิง2 คนก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขามาจากเมืองอุบลเป็นพี่น้องกันแล้วก็มาตามหาญาติอยู่ในบ้านนี้เนี่ยพอมาถึงหมู่บ้านนี้เขาป่วยสมัยก่อนโรงพยาบาลมันอยู่ไกลหมอก็ไม่ค่อยมีป่วยแล้วก็เลยเสียชีวิตอยู่ที่นี่ไม่มีญาติชาวบ้านเขาก็เลยมาฝัง ป่าช้าที่มันติดอยู่กับวัดเอามาฝังไว้ที่นี่เขาตายแล้วเขาก็อยู่ที่นี่รอคอยส่วนบุญส่วนกุศลไม่ได้ไปเกิดเพราะว่าไม่มีบุญ เขาก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเขาตายอยู่ที่นี่ทั้งพี่ทั้งน้องตายทั้งพี่ทั้งน้องพอตอนเช้ามาหลวงพ่อก็เลยถามโยมชาวบ้านถามว่าหลวงพ่อฝันเห็นผู้หญิง2 คนหน้าตาอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วเขาบอกว่าเขามาจากเมืองอุบลเขามาป่วยอยู่ที่นี่แล้วก็ตายอยู่ที่นี่มีไหมกันถามชาวบ้านก็เลยบอกว่ามีหลวงพ่อมีจริงๆมีผู้หญิง2 คนท่านบอกชื่ออยู่ผมจำไม่ได้ยังก็ยังโออีสีกับอีจอยอย่าเลยสีหนึ่งสีคักๆจอยนี่7คักๆเสียเงินโมโหเมื่อได้เขาก็เลยบอกว่ามาตายอยู่ตรงนี้แล้วเพราะหลายปีแล้วว่างั้นก็ไม่มีคนทำบุญให้ว่างั้นไปมาหลวงพ่อก็เลยบอกโยมว่าโยมเอ้ยเอาบุญกับเขาเด้อให้โยมเอาข้าวอาหารอะไรที่ทำได้แล้วก็เอาเสื้อเอาผ้ามาบังสกุลมาทำบุญให้เขาสงสารเขาเป็นผีไม่มีญาติอาตมาฝันเห็นเขานั่งเศร้าเหมือนกับจะร้องไห้แล้วก็มาบอกว่าตายอยู่ที่นี่นานแล้วไม่มีใครทำบุญให้โยมเอาบุญกับเขานะพรุ่งนี้มาทำบุญสังฆทานอุทิศชาวบ้านก็ศรัทธาหลวงพ่อเชื่อหลวงพ่อก็พากันเอากับข้าวอาหารมาธรรมดาเนี่ยก็มาทำบุญแล้วก็อุทิศบังสกุลอุทิศให้กับขออภัยอีสีกับอีจอยมึงมาหลับเอาเด้อส่วนบุญส่วนกุศลสีเอ้ยจอยเอ้ยบ่แม่นสีอยู่นี่ได้สีอยู่นี่นั่นสิได้บ่บุเนี่ย มาหลับเอาส่วนบุญส่วนกุศลไปสู่สุคติไปสู่ที่ดีที่งามก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พอผ่านไปได้ไม่กี่วันมาเข้าฝันอีกว่าเนี่ยมาเข้าฝันหลวงพ่ออีกใส่ชุดสวยงามหน้าตาผ่องใสเข้ามากราบเลยทีนี้หลวงพ่อก็ถามในความฝันว่าเธอเป็นใครเธอมาจากไหน2 คนนั้นมากราบใกล้ๆก็บอกว่าหลวงพ่อจำฉันไม่ได้หรือหลวงพ่อจำบ่ได้บ่ขน้อยกับอีสีกับอีจอยนั่นแล้วพูดว่ามาบอกอย่างนั้นเลยนะครับเพราะหลวงพ่อให้โยมทำบุญให้เขาอนุโมทนาเป็นบุญกุศลที่อุทิศไปได้รับส่วนบุญผิวพรรณผ่องใสเสื้อผ้าสดสวยงดงามมากราบบอกว่าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วหลวงพ่อเมตตาหลวงพ่อบอกชาวบ้านแล้วหลวงพ่อก็แผ่เมตตาให้จนพี่น้อง2 คนได้รับส่วนบุญส่วนกุศลพ้นจากการเป็นเปรตมันเหมือนกับเป็นเปรตนะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศไปให้พอบอกหลวงพ่อว่าได้รับส่วนบุญแล้วเขาก็เลยว่าเขานี่เป็นหนี้บุญคุณชาวบ้านอีสีก็เลยบอกเลขตัวหนึ่งอีจอยก็เลยบอกเลขตัวหนึ่ง
ไม่ได้บอกให้หลวงพ่อไปบอกหวยโยมเลยแต่ว่าเขาฝากให้ชาวบ้านหน่อยเพราะว่าชาวบ้านดีกับเขาเหลือเกินทำบุญอุทิศให้เขาตอนเช้ามาหลวงพ่อก็เลยเล่าให้โยมฟังโอ้ยโยมเอ้ยเขาได้บุญแล้วเมื่อคืนเขามาเข้าฝันอาตมาผิวพรรณผ่องใสเสื้อผ้าสดสวยงดงามมันยังฝากบอกหวยด้วยหลวงพ่อไม่ได้บอกเลยอีสีก็เลยให้ตัวหนึ่งอีจอยก็เลยให้ตัวหนึ่งจักสิถือบ่ถือบ่หูเด้อมันบอกมากว่าท่านตัวใดก็บ่บอกดอกไม่ไงอย่าส่งรอยยิ้มมาบ่ใจอ่อนดอกเอ้ามันเป็นบุญเขาได้เอ้าบุญใครบุญมันพอหลวงพ่อเล่าให้โยมฟังโยมก็เอาไปซื้อเอาพอหวยออกมาถือเกือบมัดบ้านผู้ถือแต่หมากับเพียงหัวกับเสาไฟฟ้าเลขอีสีกับอีจอยถือเกือบมัดบ้านพนโอ้ยจะเป็นขักไว้จะมันเลขพระธุดงค์เลขผีอีสีอีจอยพูดว่าจนเป็นข่าวจนเล่าลือกันเนาะอีสีกับอีจอยก็เลยกินบวาดบวายเลยแบบนี้แต่ว่างวดต่อไปไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ท่านเล่ามานะครับว่าเป็นเรื่องประสบการณ์ในการเดินธุดงค์โอ้แต่บางทีมันก็แปลกเหมือนกันเนี่ยนี่อย่างผมไปเดินธุดงค์นะผมยังเล่าหลายครั้งแล้วเนี่ยไปนอนในป่าช้าเก่ามันลงมาจากต้นไม้แล้วนี่ความฝันลงมาจากต้นไม้มากราบผมเอาลอตเตอรี่ยื่นให้ถวายพระว่ามันคือขัดเจ้าวัฒนว่าผมก็มองดูผมจำได้ชัดเจนมากแต่สองตัวท้ายแต่ว่าอีกตัวหนึ่งผมจำไม่แน่ใจผมก็เลยพูดกับวิชัยกับหลายองค์วิชัยเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วเนี่ยอยู่ยโสธรมหาวิชัยจำไม่ได้ว่าตำบลอะไรวิชัยอาจารย์ฝันว่าคนมันลงมาจากต้นไม้วะมันไปอยู่ทั้งต้นไม้ได้จะได้คนวัฒนว่ามันเอาลอตเตอรี่ถวายอาจารย์จำได้เว้ยเลขถ่ายตัวนั้นว่าท่านมันสิออกหรือบ้าวะอันนี้ไม่ได้บอกตอนเช้านะครับผมไม่กล้าพูดกลัวโยมเอาไปซื้อพอเลยไปแล้วประมาณสักบ่ายสองแล้วก็เลยพูดกับพระพอไปแวะบ้านโยมไปขอบิณฑบาตน้ำสมัยก่อนนี่เวลาไปเดินธุดงค์จะต้องมีกระติกคนละใบเพราะไม่มีน้ำขวดเวลาจะไปปักกฎข้างหน้าต้องบิณฑบาตน้ำในหมู่บ้านเขาแล้วก็เดินผ่านไปพี่ชัยก็ไปบอกเอาขอบิณฑบาตน้ำเนี่ยโยมก็คุยกันโอ้ยเลขออกแล้วเพิ่นว่าออกตัวนั้นตัวนี้อย่างไรพี่ชัยก็เลยถามออกตัวไหนแล้วพอออกแล้วหลวงพี่เพิ่นว่าข้างบนออกตัวนั้นเพิ่นว่าออกข้างล่างตัวนั้นเพิ่นว่าวิชัยว่าเพิ่นว่าเดินกลับมาหาผมอาจารย์เพิ่นว่าถือมัดเลยเพิ่นว่ากลับไปนอนมองเก่าตะเฮามื้อแลงเพิ่นว่าเดี๋ยวนอนมองเก่าจะได้เท่ามันถือมัดเลยเพิ่นว่าข้างบนก็ถูกข้างล่างก็ถูกนะมันกลับกันยังไงไม่รู้ผมยังโอ้ยพระธุดงค์นี้แต่ก่อนเราไม่เชื่อว่ามันจะมาบอกถูกจริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกงวดหรอกครับบางทีอีสินเหียนมันก็มาตัวคือกันแม่ขาวอยู่แถวนี่ถืออีสินเหียนตัวดูปันยังฟันมาบอกตัวแดงจึงคืงปันว่าใส่ไปจนเหมือนกระเป๋าหงายทวนตกเตียงบุถือแต่ว่านี่มันถูกจริงๆเนาะผมก็ว่ามันแปลกคือกันนะเว้ยสนุกว่าอันนี้มันบุญไม่เหมือนกันวันนี้มันก็อย่าไปอะไรมากเด้อโอ้ยกูมาฟังเทศอาจารย์จะลั่นเพิ่นว่าอีสีกับอีจอยเพิ่นว่ามึงเซตกูมาเนี่ยว่าจะวายได้ปะเนี่ยอันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อหวยได้อันนี้ท่านเทศมาก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาเล่าวันนี้ซะด้วยน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะเนี่ยเกินเวลาได้กำหนดไว้ว่าจะเทศถึง10 โมงเดี๋ยวมันจะเกินก็ขออนุโมทนากับคณะญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้มีคณะเจ้าภาพหลายกลุ่มด้วยกันนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญโดยเฉพาะท่านนายกนครเขาแก้วพร้อมครอบครัวนะครับที่ดูแลอยู่เป็นประจำทำบุญเป็นเจ้าภาพอาหารทั้งได้ร่วมสร้างหนังสือด้วยนะครับอีก 30,000 บาทอันนี้ก็อีกเจ้าภาพอาหารที่ได้ร่วม ดูแลทั้งผลไม้ทั้งอะไรหลายอย่างนะครับวันนี้ แล้วก็มีคณะญาติโยมที่ทำบุญอุทิศนะครับ
คุณพ่อมาคุณแม่มะลิสุภศรคุณพ่อสุยแม่ทองดาอันนี้บ้านข้างน้อยนะครับเป็นเจ้าภาพอาหารอีก 30,000 บาทนะครับกับผ้าอีก1 ไตรคุณแม่สำเนียงคำคูณนะครับทำบุญเป็นค่าอาหารอีก 6,000 แล้วก็คุณลูกหลานคุณพ่อเลื่อนบุญส่งร่วมทำบุญค่าอาหารอีก 2,000 บาทนะครับแล้วก็มีอันนี้คณะทีมงานอินเดียจากไทยราชคฤห์นะครับเนี่ยท่านอาจารย์ณรงค์นะครับแล้วก็จรินร่วมทำบุญมาอีกนะครับแล้วก็มีหลายคณะด้วยกันนะครับทั้งคณะหอจดหมายเหตุคณะพระอาจารย์คำพจน์นะครับแล้วก็คณะคุณแม่วรัญญานางามคุณโยมอาเรืองนะครับอันนี้โยมอาผมเองครับร่วมทำบุญมาอีกแล้วก็หลวงพ่อศักดาหลวงปู่นิดคุณแม่บุญมาโยมแม่ชีพรพระอธิการอิสรพงษ์แม่ชีพรทิพย์พ่อสมทวินคำผลคุณโยมวัฒนาเดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีหนึ่งนะครับก็ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนามก็ดีถือว่าพวกเราเป็นหุ้นส่วนแห่งบุญเป็นหุ้นส่วนแห่งคุณงามความดีด้วยกันแล้ววันนี้คณะญาติธรรมวัดใต้มหาทานลำมูลมาเป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวนะครับโดยท่านพระครูพิบูลธรรมภิรัตน์พร้อมคณะญาติธรรมวัดใต้ก็มาเป็นเจ้าภาพลงทานก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็คณะญาติโยมอีกหลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันผมเองในนามตัวแทนคณะสงฆ์ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของท่านทั้งหลายทุกบุญทุกอย่างทุกท่านทุกคนขอบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำร่วมกันจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมอำนวยผลดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามในศีลในธรรมในศาสนาในคุณงามความดีให้ยิ่งขึ้นไปและขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับผู้มีพระคุณผู้วายชนอยู่ภพไหนอยู่โลกไหนหรือติดตามเกี่ยวข้องผูกพันกับพวกเราก็ขอได้อนุโมทนารับในส่วนบุญกุศลมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์มีสุขขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุที่ทางคณะเจ้าภาพบางสกุลนิดหนึ่งขอได้สายสิญจน์ที่พระไตรเพราะวันนี้ทำบุญอุทิศชื่อใดบลายายอีสีกับอีจอยมันสอนเด้เนาะเอาโมเมนไทยเอาเมืองยะโสเด้อไทยบ้านขี้กิ่งมันอาจจะไม่เหมือนพระอาจารย์ท่านพูดก็ได้ขอโอกาสคณะสงฆ์ได้แผ่เมตตาแผ่บุญอุทิศบังสกุลให้กับผู้วายชนครับอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพากนัมมะกรังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปัสสิตวานิรุนชันติเตสังอุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวะหังมริสามินาทิเมเอทัสสังสยโยสาธุทีนี้เจริญพรคณะเจ้าภาพได้นำสิ่งของตลอดทั้งผ้าไตรมาถวายนะมาด้านหน้าเลยก็ได้ขออนุญาตคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ญาติโยมก็ปนมมือไว้นะคุณโยมร่วมอนุโมทนากับคณะเจ้าภาพพวกเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของในการหล่อเลี้ยงธรรมในการถวายความอุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่เอาไปทางด้านหน้าธรรมะเลยโยมเอาผ้านะก็ได้เราวิทย์พอออกไปยืนรับนั่นเพิ่นนี่แต่พวกถวายผ่าเนาะบ่มีผู้จักบวชบ่ท่านนายกนครวันนี้ก็นำทุเรียนนำผลไม้นะครับมาทำบุญด้วยทุกปีนะครับพี่น้องจากบ่อไร่นะครับพวกเราสาธุพร้อมกันนะครับสาธุทีนี้ก็เตรียมน้ำนะครับจะได้รับพรหลังจากได้รับพรจากทางคณะสงฆ์แล้วก็เจริญพรคณะเจ้าภาพประจำวันนี้นะไปประเคนอาหารที่โต๊ะนะครับแล้วค่อยกลับมาเข้าแถวใส่บาตรอะไรกันใครมีน้ำก็เตรียมน้ำเด้อญาติโยมนิมนต์พระอาจารย์ให้พรครับตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล